ยกกัดยกด้วยกัดยกยกสูงยกสูงยกคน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 สูงนี้ยกไปสูงต้องเดินระวังนะเดินแล้วมันจะลื่นมากไปอาหารเป็ดอยู่นู่นไปเป็ดมาแล้วเร็วค่อยให้มันโยนให้มันเลยโอ้มันกินใจเลยหมูด้วยให้หันหมูหมูกินไหมอ่ะหมูก็กินอีกตัวหนึ่งมาตัวข้างหลังอีกไปให้มาใกล้ๆเลยโอ้โหหมูกินผักเลยอ่ะเอาตัวนี้ใกล้ๆข้างหลังเนี่ยมาเข้าใกล้มันเลยมาโยนตรงปากโยนให้ตรงปากลูกเป็ดก็มาเป็ดหิวใหญ่เลยอ่ะก้อนหมูก้อนเป็ดตัวนี้ด้วยอีกตัวนี้ด้วยหมดยังหมูตัวใหญ่ไหมเทมันเลยโอเคหมดแล้วไปแลกใหม่ไหมอันนั้นคืออะไรเฮ้ยเป็ดมันใส่ตู้เหรอโอ้ยไปเลยเนอะไปแลกนมควายนู้นไปมาหยิบขวดนมเลยครับหยิบไปขวดนึงเลยขวดไหนคนนี้นี่ปึ๊บไปมันไปให้นมควายนู้นควายจริงเหรอควายตัวใหญ่เลยมันกำลังกินหญ้าอยู่นะแต่ต้อนควายนี่ใกล้นี้ฝั่งนี้ใกล้นี้เร็วเข้าใกล้ควายกินนมอุ้ยอย่าพึ่งฮะอ๋อเหรอนี่มาที่ผิดทางแล้วเป็ดตัวใหม่ไปโอ้เนี่ยควายเล็กเร็วควายมากินนมเฮ้ยนี่มาแล้วยกกัดยกด้วยกัดยกสูงยกคนสูงนี้ยกไปสูงยกโอ้ยยกสูงมีคนเดียวครับไหวไหมทำไมอิดมาให้ดมมาดิลูกเร็วไม่ให้ลูกให้ข้างล่างด้วยมันโอ้ยมันดึงครับมันหมดแล้วลูกมันนิดเดียวหมดแล้วหมดเกลี้ยงเลยไม่มีแล้วลูกใช่อันนี้คือควายโตแล้วมันดึงแรงใช่ดึงมากเลยใช่ป่ะดึงแย่งดึงไม่ไหวเลยหยิบไปหนึ่งตะกร้า
ตะกร้าไหนหยิบดีๆหยิบมาเลยครับไปไปให้เป็ดกินค่อยๆโยนให้เป็ดกินเป็ดมาแล้วข้างหน้าเนี่ยเป็ดเยอะมากเลยอิดอุ้ยเป็ดกินขนมปังอุ้ยไปหาเป็ดนู้นเลยเดินไปเป็ดเยอะหน่อยแล้วควายมันจะกินไหมควายไม่กินควายกินแต่นมมาแล้วเขาโยนทีละชิ้นอยู่ลูกโอ้ยร้อนเอาไปคืนที่ตายไปคืนครับกำลังว่ายน้ำโยนให้ปลาให้เป็ดได้เลยข้างในน่ะปลาไปที่สะพานเลยครับเดินที่สะพานเลยครับปลาโอ้ยปลาเยอะไหมโอ้ยปลาเยอะมากเดินระวังตกน้ำตุ่มนะอุ้ยเป็ดวิ่งหนีแล้วอิดค่อยๆเดินให้มันดีลูกเวลาจะให้อาหารมันต้องค่อยๆเดินหามันไหนให้ปลาด้วยไหมปลามีปลาไหมปลาอยู่อีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งนี่เป็ดมาแล้วเป็ดข้างบนมีกระโดดตุ้มเดี๋ยวปลาเยอะเลยคุณนะเป็ดก็เยอะเหมือนกันเลยได้เลยนะได้อะไรมาปลาเป็นยังไงเป็ดก็มาด้วยเป็ดก็มาแย่งกินด้วยเลยหมดเลยเกลี้ยงไปหมูก็มาอีกหมูก็มาไม่มีอะไรให้หมูกินแล้วหมูกินขนมปังป่ะกินเลยกินขนมปังเลยหมูกินขนมปังด้วยหมดแล้วป่ะหมดแล้วครับป่ะเดี๋ยวพอแล้วพอลูกพอป่ะเดี๋ยวเอาไปคืนมันเอาไปคืนป่ะดูมันกัดป่ะไปจับมันนะไม่เอาลูกป่ะพี่จะเอาแล้วหมูจะกระโดดลงน้ำไม่เอาหมูกระโดดลงน้ำไปเลยทางนู้นหลบไปมันหลบไปทางนู้นตัวมันใหญ่ไหมล่ะเดินขึ้นรถไฟเลยครับไปสนุกไหมทางนู้นมาแล้วเร็วตามมาเร็วเร็วรถไฟมาเร็วขึ้นรถไฟเร็วไปขึ้นรถไฟเลยครับไปขึ้นเลยลูกไปด้วยป่ะอิดนำไปก่อนดิไปเลยไปใส่ตัวตรงไหนครับตรงนู้นนู่นตรงนู้นไปแลกตั๋วรถไฟป่ะไปแลกตั๋วรถไฟก่อนไม่กินน้ำสีอะไรบอกได้เหรออิดเอาสีอะไรเลือกก่อนอิดเลือกสีก่อนรถไฟสีอะไรครับใช่มันอยู่ข้างหน้าเสียงมันจะดังไปขึ้นเลยเอาไอ้สีฟ้าใช่ไหมเนี่ยเลือกสีอะไรมาเบอร์ 9สีชมพูใช่ไหมไปขึ้นเลยปลาขึ้นก่อนป่ะ
ใครจะไปแล้วไม่มีเสียงดัง เอานั่งทานมาได้ จะไปไหน โอ้โห จะไปไหนครับจะไปไหนครับไหนโชว์ตั๋วรถไฟกันเร็วตั๋วรถไฟอยู่ เพื่อ ไหน ความปลอดภัยของ เบอร์อะไรตั๋วรถไฟเบอร์ ใน อะไร ขณะที่รถไฟกำลังวิ่ง กรุณาอย่ายืน หรือยื่นมือออกนอกตัวถังรถโดยเด็ดขาดนะคะ ไปแล้ว รถไฟขบวนนี้จะจอดเฉพาะที่สถานีมินิมูราฟาร์มเท่านั้นค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ไปแล้ว ยินดีต้อนรับน้องๆเข้าสู่มินิมูราฟาร์ม เอาพี่คือ ฟาร์มควายนวลเชิงท่องเที่ยวแห่งแรก และแห่งเดียวในประเทศไทย มินิมูราฟาร์มอยู่บนพื้นที่ 15 ไร่ โดยจำลองกระบวนการเลี้ยงควายนม สายพันธุ์มูรามาจากมูราฟาร์ม หรือฟาร์มแม่ ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอแปลงยาว ห่างจากมินิมูราฟาร์มประมาณ 60 กิโลเมตรค่ะ เล่นดัง โดยที่มินิมูราฟาร์มถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นฟาร์มท่องเที่ยวที่เน้นให้น้องๆได้มาเรียนรู้ ผ่านการสัมผัสและลงมือทำกิจกรรม ที่เกี่ยวข้องกับการเลี้ยงควายนมสายพันธุ์มูราอย่างแท้จริง อาทิกิจกรรมดำนาปลูกข้าว เพื่อเป็นต้นทางการผลิตหัวอาหารเช่นอิตาลีบัลแกเรีย เนื่องจากนมควายสายพันธุ์นี้มีคุณสมบัติพิเศษในการนำมาแปรรูปเป็นชีส และโยเกิร์ตที่ได้คุณภาพ ลักษณะของควายนมสายพันธุ์มูราจะมีสีดำสนิทหากอาศัยอยู่ในเมืองหนาวลำตัวจะมีขนสีด ว้ายนู่น ำ ดี เขา ว่ะ จะม้วนเข้าหากัน ไม่กางออกเหมือนควายไทย เออ ควายมูราเป็นควายสายพันธุ์แม่น้ำชอบลงเล่นในน้ำที่สะอาด นี่เขาเก็บไข่ เลี้ยงเป็ดกว่า300 ตัว นี่เขา จะ เก็บ ถูก ไข่ ต้อน เห็น ก ไหม ลับ อ่ะ มานอนในบ้านของมันบริเวณนี้ค่ะ เดี๋ยวเก็บ และผ ไข่ ลพลอยได้จากการเลี้ยงเป็ด ทำ ก็คือ ทำไข่เค็ม น้องๆสามารถมาร่วมกิจกรรมเก็บไข่เป็ดทำไข่เค็มได้ที่นี่ค่ะ ทำไข่เค็ ห ม ลัง ได้ จาก ด้วย ทำเสร็จยังสามารถนำไข่เค็มกลับบ้านไปฝากคุณพ่อคุณแม่ได้อีกด้วย อยากทำไข่เค็มไหมอ่ะ บ้านไส้เดือย าก น เหรอ คือสถานที่แปรรูปมูลควายให้กลายเป็นมูลไส้เดือน ไส้เดือน เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับมูลควายค่ะ โดยที่มินิมูราฟาร์มมีการเลี้ยงไส้เดือนสายพันธุ์แอฟริกาประมาณ 50 บ่อ สามารถผลิตมูลไส้เดือนได้ถึงเดือนละ 100 กิโลกรัม เพื่อนำมาใช้ปลูกพืชผักสวนครัว และยังสามารถนำมาบำรุงต้นไม้ภายในฟาร์มได้อย่างเพียงพอ แถมยังมีเหลือจำหน่ายให้กับผู้ที่สนใจอีกด้วยค่ะ ก็ประคับจะจอดดัง จวนแล้วครับจะถึงสถานีแล้วครับ มินิมูราฟาร์ม ฟาร์มควายนมเชิงท่องเที่ยวแห่งแรก และเป็นแห่งเดียวในประเทศไทย ขอขอบคุณน้องๆ และคุณพ่อคุณแม่ ที่สละเวลามาเยี่ยมชมมินิมูราฟาร์มในวันนี้